นูปั้นอะไรนะคะหมวกไซเลนเฮดค่ะหมวกไซเลนเฮดไหนแม่ขอดูหน่อยสิคะอ๋อหมวกไซเลนเฮดเป็นแบบนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะยังไม่สวยงามยังไม่สวยงามต้องเติมอะไรอีกคะไหนคะต้องเติมกระดูกไซเลนเฮดด้วยเหรอคะอะไรที่กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาดูน้องอลิสปั้นดินน้ำมันไร้สารเป็นตัวไซเลนเฮดตามจินตนาการค่ะเป็นฝีมือหนูน้องอลิสทำอะไรคะน่ะทำปั้นไซเลนเฮดค่ะปั้นไซเลนเฮดเหรอคะไหนคะมันเป็นตัวแบบไหนคะไหนแม่ดูสิเนี่ยนะคะอันไหนหัวมันคะอันนี้หัวไซเลนเฮดนะคะและตรงที่หนูหั่นนั่นคืออะไรคะกระดูกมันค่ะกระดูกไซเลนเฮดเหรอคะโอ้โหหั่นกระดูกมันออกมาอย่างนั้นเลยเหรอคะไม่ต้องหั่นค่ะไม่ต้องหั่นใช่ไหมคะใช่ค่ะหั่นแต่ตัวเหรอคะตัวมันไม่เจ็บหรอกตัวมันไม่เจ็บเหรอคะใช่เพราะมันเป็นของเล่นเพราะมันเป็นของเล่นปลอมๆเหรอคะแล้วพอมันตายปุ๊บมันก็เกิดเป็นเมล็ดค่ะเกิดเป็นเมล็ดนะคะไซเลนเฮดเนี่ยนะคะใช่ค่ะมันเกิดเป็นเมล็ดพอมันตายปุ๊บแล้วมันก็ไม่อยู่ในเครื่องอันนี้เดิมอยู่ในเครื่องอะไรคะเครื่องปั้นแป้งโดเนี่ยนะคะแล้วมันก็จะมาอยู่ในเครื่องปั้นแป้งโดเหมือนเดิมเหรอคะใช่เป็นอย่างนี้นี่เองแม่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยใครบอกหนูมาคะป้าเชฟใครนะคะใครนะคะมันปนกันไปหมดแล้วค่ะอันนั้นหนูปั้นอะไรนะคะหมวกไซเลนเฮดค่ะหมวกไซเลนเฮดไหนแม่ขอดูหน่อยสิคะหมวกไซเลนเฮดเป็นแบบนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะยังไม่สวยงามยังไม่สวยงามต้องเติมอะไรอีกคะไหนคะต้องเติมกระดูกไซเลนเฮดด้วยเหรอคะกระดูกมันอยู่ตรงไหนคะไหนขอดูหน่อยค่ะกระดูกซี่โครงอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะไซเลนเฮดมี6 แพ็คใช่ไหมคะลูกอันนั้นกี่แพ็คคะน่ะ8 แพ็คเลยเหรอคะใช่เลยนะคะแสดงว่าไซเลนเฮดออกกำลังกายเยอะใช่ไหมคะลูกถึงมี6 แพ็คใหญ่อย่างนี้เหมือนพ่อจ๋าเลยใช่ไหมแต่หนูต้องหั่นเป็นประจำที่เป็นของเสร็จหั่นแบบไหนคะหั่นแบบสวยๆยังไงเขาเรียกว่าหั่นแบบสวยคะไหนคะให้แม่ดูหน่อยสิคะโอ้โหตั้งใจหั่นหน่อยคะสวยยังไงคะเนี่ยนะคะไหนสวยแค่ไหนคะโอ้โหจินตนาการเด็ก3 ขวบล้ำเลิศมากค่ะไหนคะโอ้โหจากการดูพี่ๆในคลิปวิดีโอนะคะน้องอลิสก็เอามาทำตามอย่างนะคะเอามาปั้นไซเลนเฮดเองเลยนะคะว้าวไหนดูสิโอ้โหสวยยังคะเสร็จแล้วนะคะไหนคะแม่ขอดูแม่ขอดูไซเลนเฮดใกล้ๆหน่อยสิคะโอ้โหไซเลนเฮดฝีมือน้องอลิสคนนี้เหรอคะเนี่ยว้าวมาเสร็จหรือยังคะเนี่ยหนูต้องหั่นข้างๆมันถึงสวยต้องหั่นข้างๆมันถึงจะสวยนะคะโอ้โหสรุปมันเสร็จหรือยังคะไซเลนเฮดเรานี่ค่ะมันสวยหรือยังคะลูกไหนสวยแล้วใช่ไหมคะไหนแม่ขอดูใกล้ๆอีกทีสิโอ้โหไซเลนเฮดของน้องอลิสสวยงามมากไหนดูฝีมือคนทำสิคะไหนหันหน้ามาให้แม่ดูสิคะฝีมือคนทำว้าวเนี่ยนะคะเป็นคนทำเป็นยังไงกันบ้างคะไซเลนเฮดฝีมือน้องอลิสถ้าใครชอบน้องอลิสยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องน้องอลิสด้วยนะคะขอบคุณค่ะ